เห็นไหมมันก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเป็นเหมือนสแตนดาร์ดเดิมที่เค้กจะต้องเป็นตัวเล็กหรือว่าเมย์ต้องตัวใหญ่อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าเค้กคืออะไรแต่ว่าพอมาเค้กกล้ามเนี่ยก็งงเลยหลายคนอาจจะคิดว่าเค้กอาจจะต้องตัวเล็กๆตัวน้อยๆน่ารักหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เรามาเรียนรู้ว่าเค้กกล้ามเนี่ยเป็นแบบดูมัสคูลินขึ้นมาหน่อยเราไม่ได้คิดว่าแบบคนมันจะฮือฮากับสิ่งนี้เราก็ไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลยว่าเฮ้ยฉันจะตัวใหญ่กว่าน้องหรือว่ามันจะไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย end of the day อะความรักของคนสองคนนั้นเขาก็ยังไงก็เป็นคู่รักกันอยู่ดีเอาจริงๆผมว่าเรารู้จักตัวเองมากกว่าที่เขารู้จักเหมือนเขาอยากให้เราเป็นสิ่งที่เขาคิดอะแต่เราไม่ได้เป็นอะเราจะไปเฮิร์ตกับสิ่งที่เขาพูดทำไมเรารู้แล้วว่าเราเป็นยังไงผมจะเซนซิทีฟกับสิ่งที่ผมแคร์แล้วกันอะไรที่ผมไม่ได้แคร์ผมไม่ได้อิโมชัน a ลกับสิ่งพวกนั้นเอาจริงแค่รู้ว่าเราเป็นอะไรเราตั้งใจทำอะไรมี mindset ยังไงแค่นั้นก็พอแล้วจะเอาคำมาแบบdevalue ตัวเองมันก็ยิ่งใช้ชีวิตไม่ได้เลยถ้าเราไม่ตั้งใจทำอะไรที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยหรือว่าโอกาสที่เราได้รับตอนนี้มันอาจจะทำให้เราชีวิตเปลี่ยนไปเลยหรือไม่ก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นอีกมันเลยให้ผมคำนึงถึงคำว่าแบบโอกาสมันสำคัญมากๆแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้รับโอกาสเราควรทำให้มันดีที่สุดตั้งแต่ปิดเบฟแล้วผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดจนมันถึงสิงสารตายคุณกำลังอยู่กับรายการ 5 Me และนี่คือ 5 สิ่งที่ประกอบเป็นพาเวลเป็นนักแสดงที่รับบทเป็นสารวัตรที่หุ่นลื่นระเบิดที่สุดอยากดื่มอะไรสนุกๆมีอะไรให้เคี้ยวต้องนี่เลยใหม่ป๊อปปลูกกลิ่นส้มและป๊อปปลูกกลิ่นองุ่นเคี้ยวโฮดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บนี่แหละความอร่อยที่ถูกต้องดื่มสนุกหวานหอมสดชื่นเพราะมีมูสป๊อปกัดแล้วแตกฟินทุกคำแถมได้ประโยชน์เพราะมีวิตามินซีสูงถึง 1,000 มิลลิกรัมมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ CJ Mall และ Jiffy ทุกสาขาทั่วประเทศราคาขวดละ15 บาทเท่านั้นสวัสดีค่ะสารวัตรสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมถึงบอกว่าตัวเองหุ่นระเบิดเถิดเทิงขนาดนั้นอันนี้เราไม่ได้พูดเองเป็นแฟนเขาพูดเราก็เอาสิ่งที่เขาพูดมาพูดต่อแค่นั้นเองเพราะว่าคนดู EP แรกก็คือแตกแตนกันทางไทม์ไลน์นะใช่มีหลายสิ่งที่คนดูเห็นแล้วก็มาพูดกันเราเห็นอะไรบ้างที่คนดูเขาพูดกันใน EP แรกถ้าเป็นคนในด้อมเนี่ยก็จะเป็นคำชมแล้วกันที่แฟนๆเขาแบบว่าพิมพ์กันมาแบบว่าจากที่เขารอคอยมาเกือบ2 ปีก็ผลงานมันก็ออกมาแบบดีมากๆแล้วก็แฮปปี้กับมันมากส่วนคนนอกด้อมเนี่ยก็จะมีชมด้วยแต่จะมีคำถามในใจที่เขาสงสัยกันสรุปภูพาเวลหรือพาเวลภูเพราะว่าเขางงด้วยรูปลักษณ์อะไรของเราภายนอกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบคนที่ไม่เคยเจอมาก่อนมาโก้ตกใจกับโพนี้แต่ถ้าคุณต้องลองเนี่ยผมบอกเลยนะครับแค่จิ้มเกลือนิดๆอร่อยแน่ต้องลองชิมดูต้องลองชิมซึ่งพอเราได้รับฉายาเคะกล้ามในเรื่องนี้เลยรู้สึกไงบ้างฉายานี้เอาจริงๆเค้กกล้ามเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆสำหรับผมตั้งแต่ตอนที่แสดงพิทเบฟแล้วกันพิทเบฟ The Series เนี่ยเราก็เหมือนได้เปิดโพลใหม่เหมือนเป็นรุ่นแรกๆบางที่เป็นโพลแบบสลับนิดนึงก็แอบงงกับคำว่าเค้กกล้ามอยู่เราจะรู้อยู่แล้วว่าเค้กคืออะไรแต่ว่าพอมาเค้กกล้ามเนี่ยก็งงเลยเพราะว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเค้กอาจจะต้องตัวเล็กๆตัวน้อยๆน่ารักหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เรามาเรียนรู้ว่าเค้กกล้ามเนี่ยเป็นแบบดูมัสคูลินขึ้นมาหน่อยแต่ผมเนี่ยไม่ได้มีแค่เค้กกล้ามนะผมจะมีคำเติมเข้ามาอีกอะไรคือเค้กกล้ามแก่ทำไมถึงเป็นเค้กกล้ามแก่ไม่รู้แฟนคลับอบูลิจี้นะครับอบูลิจี้ผมแต่เรายอมรับว่าเราแก่แล้วเราเป็นแมวแก่โอ้ยไม่แก่เลยเราแมวแก่เพราะว่ามีหมาเด็กไงโอเคอยากรู้เลยอะพอมันแบบไม่ได้เป็นไปตามภาพที่คนจำเนาะเมื่อกี้ที่พาเวลบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าเค้กต้องดูแบบตัวบางอะไรเงี้ยพาเวลอยากบอกอะไรตรงนี้ว่าแบบจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องฟิกขนาดนั้นอะไรอย่างงี้เอาจริงๆตอนที่เรารับบทเป็นพิทเบฟเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าแบบคนมันจะฮือฮากับสิ่งนี้ตอนนั้นเราแค่รู้ว่าเราจะได้เป็นเค้กกับน้องภูที่เป็นเมะเราก็ไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลยว่าเอ้ยฉันจะตัวใหญ่กว่าน้องหรือว่ามันจะไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยเราแค่ทำการแสดงให้ดีที่สุดแต่พอแบบออนแอร์มาแล้วคนแบบว่าเหมือนกระแสตอบรับดีด้วยเพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบเห็นไหมมันก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเป็นเหมือนสแตนดาร์ดเดิมที่เค้กจะต้องเป็นตัวเล็กหรือว่าเมย์ต้องตัวใหญ่อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นครับ
แสดงว่าพาเวลก็มองว่า ไม่ได้ serious มันหลากหลายเนาะในชีวิตจริงอะไรอย่างงี้ เอาจริงชีวิตจริงก็อย่างนั้นเยอะแยะเพื่อนผมก็อย่างนั้นเยอะแยะใช่ อืม ไม่จำเป็นจะต้องเป็น stereotype เพราะว่าพี่ภูเขาก็จะเป็นเมะที่มีมัมมี่เยอะ ใช่ตอนนี้ยิ่งในสิงสาราตายนี่มัมมี่เยอะมากนะครับส่วนเราก็มัมมี่ไป เฮ้ยทีนี้พาเวลคิดว่าพอเราแสดงแบบนี้ออกไปมันช่วยแบบว่าทำให้คนเห็นความหลากหลายตรงนี้เยอะขึ้นไหมการที่มันไม่ต้องมีแบบสแตนดาร์ดตรงเนี้ย ผมว่ามันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่ง type แล้วกันของคู่ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้น มันก็ทำให้คนแบบเห็นอะไรใหม่ๆ แล้วตอนนี้ผมว่าคนก็เริ่มแบบรับรู้ถึงสิ่งนี้ด้วยนะ หมายถึงว่าคนที่ไม่เคยเจอ type นี้มาก่อนอะเขาก็จะแบบเฮ้ยอะไรเขาตื่นเต้นแบบทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วคนในด้อมเราเนี่ยก็จะขายเลย คุณมาลองชิมก่อน เต็มเลย แมวแก่กับหมาเด็กอะไรอย่างเงี้ยลองชิมก่อน เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง type แต่ว่าการไม่ยึดติดตรงนี้ก็ทำให้เหมือนดูซีรีส์สนุกขึ้นด้วยเนาะ ใช่ไม่เอาจริงไม่ต้องไปคิดหรอกว่าใครจะเป็นนู่นเป็นนี่แค่คิดว่าเนื้อเรื่องมันกำลังดำเนินสนุกคาแรคเตอร์กำลังแบบว่าดำเนินเรื่องแล้วก็ end of the day อะความรักของคนสองคนนั้นเขาก็ยังไงก็เป็นคู่รักกันอยู่ดีไม่จำเป็นว่าจะต้อง มันไม่จำเป็นต้องคนไหน ใช่ ต้องดู ใช่ มัสคูลินกว่าหรืออะไรมันไม่เกี่ยวเนาะ ใช่ โอเค ทีนี้รายการเราพาเวลคือ 5 me เนาะจะชวนพาเวลมาแชร์ถึง5สิ่งที่ประกอบเป็นพาเวลอย่างแรกคืออะไรคะ ถ้าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้น่าจะเป็นพวกน้ำหอมเนี่ย อ่า น้ำหอม แต่บอกเลยนะครับวันนี้ผมขาดไปแล้วผ อ้าม ว ลืมวันนี้เรารีบมากรถติดมากตอนเช้ารีบมากก็เลยลืมฉีดมา วันนี้คุณไม่ได้กินอะไรของผมเล ใช่ ย ก็ว่าไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น แล้วปกติคือจริงๆชอบกลิ่นแบบไหน น่าจะเป็นฟิลเดทไนท์เป็นฟิลแบบฮันนี่หวานๆแต่ก็จะมีความแบบวูดดี้บางๆอะไรอย่างเงี้ยเอมเบอร์มีซาฟรอนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ที่เลือกอันนี้มาเป็นอย่างแรกเพราะอะไรพาเวล ผมว่าน้ำหอมมันสามารถบ่งบอกถึงคาแรคเตอร์ของเราได้ โดยที่แบบ first impression เลย คนมันจะแบบสามารถสัมผัสถึงความเป็นตัวตนของเราได้เลย แค่เดินผ่านกันแล้วก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ากลิ่นที่เราชอบมันบ่งบอกตัวเรายังไงบ้าง ใช่night mode date night แล้วก็ sweet เป็นแบบว่าติดเซ็กซี่ด้วย ก็จะมีความยั่วๆนิด จะว่าเป็นคนยั่ว ๆต้องลอง เอ้า อันนี้คือขายสดนะขายตรง ที่เมื่อกี้บอกว่าชอบแบบฟิลแบบเดทไนท์อย่างเงี้ยหรอ ใช่ ทำไมถึงชอบแบบนั้น because I like a date night มันเหมือนได้ชิลกับอีก person หนึงแล้วก็ได้แบบ exchange information ด้วยกันเราได้แบบทำให้บอนเรามัน relationship มัน strong ขึ้นไง นี่คุณจะสัมภาษณ์เรื่องความรักเหรอ ไม่แต่หมายถึงว่าเวลาเดทไหนมันก็เหมือนเราคุยกันเจาะลึกมากขึ้นมาคิดว่าแบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ใช่ intimate มันเป็นเวลาที่ relax เหมือนเป็น off time off work อะไรเงี้ยมันก็จะทุกคนมันก็จะ relax ขึ้น ดูไม่เครียดดี ใช่ แล้วก็ยั่วๆกัน เดทไนท์มันก็สามารถไปคลับไนท์ได้ อ่า ไปบาร์ไปอะไรได้ โอเคมีกลิ่นอะไรอีกพาเวลที่ชอบหรือว่าก็คือประมาณนี้ ถ้าเป็นบางวันก็จะมีเป็นโคคนัทนิดนึง อ่า มันจะมีความมะพร้าวหอมๆแล้วก็หวานๆเลยอันเนี้ยแล้วก็เราสามารถแบบใช้ประจำวันตอนกลางวันได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเบาๆลงมาหน่อย แล้วความโคโคนัทเนี่ยมันดูเป็นตัวเรายังไง โคคนัทมันบ่งบอกถึงบีชใช่ไหมแต่ว่าที่จริงมันไม่ต้องเป็นแบบบีชก็ได้ มันเป็นฟิลแบบคนที่ไปบีชเขาก็ทำอะไรถอดเสื้อ อ่าฮะ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น เพราะเราชอบ เป็นเชิ้ตเลส เพราะเราก็เซ็กซี่ เราอยู่บ้านเราก็ไปเรื่อยถอดเสื้อ โอเค อย่างที่2ของพาเวลคืออะไร น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วกัน มอเตอร์ไบค์ของผมที่เป็นน้องโรเซ่อันนี้เป็นบิ๊กไบค์ที่ผมซื้อเองเป็นชิ้นแรกคือผมมีอยู่คันหนึ่งที่จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น naked bike เป็นตัวแบบนั่งตรงๆ อันนั้นแม่ซื้อให้ แต่น้องโรเซ่เนี่ยเป็นดูคาติที่ผมซื้อเองคันแรกแล้วเหมือนเป็นของชิ้นใหญ่ๆที่เราแบบลงทุนแบบตั้งใจมากๆเก็บเงินเพื่อสิ่งนั้น มันก็เหมือนเป็นเมมโมรีของผมที่เราแบบสามารถทำมันได้ในตอนช่วงเวลาอายุเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องโรเซ่มาตอนเรากี่ขวบคะ จำไม่ค่อยได้นะ แต่น่าจะประมาณ 20 ต้นๆก่อนโควิด ทำไมถึงสปาร์กจอยกับน้องโรเซ่แล้วก็ซื้อน้องมา เอาจริงๆมันด้วยรูปทรงที่สวยของ
มอเตอร์ไบค์ที่มาจากแบบอิตาลีอะไรเงี้ยเขาจะมีทรงที่แบบว่าเฉียวอยู่แล้วแล้วก็ผมชอบสีแดงแล้วมันเหมือนแบบเหมือนเป็น law of attraction เลยว่าเราต้องซื้อคันนี้ให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบว่าอยากซื้อให้ได้เก็บเงินนานไหมเนี่ยตอนนั้นก็ใช้เวลาประมาณปี2 ปีก็จะแต่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงที่เราภูมิใจใช่ไม่เคยคิดเสียใจเลยแล้วก็ถ้าให้ย้อนไปใช้ชีวิตอีกรอบหนึ่งยังไงก็จะซื้อเหมือนเดิมมีเหตุผลไหมว่าทำไมเราถึงชอบมอเตอร์ไซค์ความเร็วแล้วกันผมชอบอะไรที่เป็นมอเตอร์สปอร์ตอย่างแบบ F1 หรือว่า MotoGP หรือว่าแบบ NASCAR อะไรเงี้ยคือเราโตที่นิวซีแลนด์เราก็ชอบไปดูคือจะมีคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นสามีของป้าเขาชอบพาผมไปแบบ on a weekend ไปซีแบบแข่งแบบเป็นรถแบบ V8 เป็นเครื่องแบบใหญ่ๆที่เขามาแบบวิ่งกันแบบรอบ track เป็นวงกลมอย่างเงี้ยแข่งความเร็วอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนโดนแบบฝังด้วยมอเตอร์สปอร์ตมาตลอดตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบแล้วพอมาอยู่ไทยเนี่ยเราก็ตอนนั้นย้ายกลับมาไม่ได้มียานพาหนะไปมหาลัยก็เลยเอามอเตอร์ไซค์คันเล็กๆที่บ้านไปขี่มาเรื่อยๆก็เลยชอบมาเรื่อยๆก็อยากได้มอเตอร์ไซค์ที่มันแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคคิดว่าการขับมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพเนี่ยยากไหมพาเวลยากมากยากมากเพราะว่าด้วยรูปทรงของมอเตอร์ไซค์ของผมนะถ้าเป็นรุ่นของผมเนี่ยมันจะเป็น V4S พานิกาเล่เป็นของอิตาลีมันจะแบบคันมันจะใหญ่แล้วมันก็จะร้อนมากๆคุณไปเซิร์ชได้เลยดูคาติรุ่นนี้ร้อนที่สุดในโลกแล้วยิ่งมาอยู่ที่ประเทศไทยมันจะมีปัญหาของเรื่องแบบหม้อน้ำแบบโอเวอร์ฮีทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เขาก็แก้ไปหมดแล้วแต่ว่าตอนนั้นผมซื้อมาล็อตแรกมันก็จะมีปัญหานี้นิดนึงแล้วตรงนี้เวลาขับไปเราจะเป็นแบบแดงๆหมดเลยคุณต้องใส่แบบยีนที่หนามากแล้วก็เวลามุดไปมาอย่างเงี้ยมันจะมุดไม่ค่อยได้เพราะว่าเราจะติดเราไม่เหมือนคันเล็กๆมอเตอร์ไซค์แบบมีตะกร้าน่ารักขับง่ายๆอันนี้มันจะติดไปหมดเราแก้ปัญหายังไงกับการขับมันหรือก็คือไม่ใช้เนี่ยเอาจริงๆมันก็จะชินขึ้นนะตอนที่ผมอยู่มหาลัยเนี่ยผมใช้ประจำเลยเราเลือกซื้อรถมอเตอร์ไซค์ที่แพงมากแทนรถยนต์เราก็ต้องยอมลำบากเพราะว่าแบบตอนเด็กๆมันมีความคิดอยากเท่อะไรเงี้ยอยากแบบมันคูลๆอยู่ในกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาก็เลยเหมือนต้องอดทนนิดนึง เพราะว่าซื้อมาแพงก็ใช้หน่อยอะไรอย่างงี้มันไม่มีอย่างอื่นให้ใช้ไงไม่มีรถยนต์โอเคอย่างที่3ของพาเวลก็คือความเร็วเนาะเมื่อกี้ความเร็วเล่าให้ฟังหน่อยก็อย่างที่บอกไปเรื่องแบบว่าวัฒนธรรมของที่นิวซีแลนด์แล้วกันที่เราไปดูกับคุณลุง Uncle Nails อันนี้บอกชื่อเขาได้เขาจะมีอู่ซ่อมรถของเขาเองที่อันนี้ไม่เคยเล่ามาก่อนเลยเขาเอารถเป็นเขาเรียกว่า hot rod เป็นแบบ old school เป็นแบบว่าเครื่องใหญ่ๆเป็นทรงแบบทรัคเหมือน transformer อะไรเงี้ยมาแต่งกันแล้วก็มาบ้านเราก็ renovate แบบเป็น overhaul แบบทำใหม่ยกเครื่องทำอะไรใหม่ผมก็อยู่กับวัฒนธรรมนั้นมาเหมือนแบบเห็นเขาซ่อมช่วยเขาเพราะผมเหมือนเป็นหลานตอนไปอยู่มีแค่แม่นี่เขาเป็นสามีป้าก็เราก็ไปช่วยเขาซึมซับมาเรื่อยๆก็เลยเหมือนชอบความเร็วมาชอบมากๆแล้วก็ตอนไฮสคูลเคยคิดอยากซื้อรถแบบว่าคือนิวซีแลนด์เขาจะมีสังคม JDM คือเป็นรถญี่ปุ่นที่ตอน Fast and Furious มันดังมากๆคือจะเป็นแนวแบบว่า Nissan Skyline Silvia อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Supra เคยได้ยินไหมที่มันดังๆอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นพวกนั้นเราก็เหมือนอยากเก็บเงินซื้อแต่ตอนนั้นตอนเด็กๆเราทำงานร้านอาหารไทยเราก็ไม่ค่อยมีเงินพอที่จะซื้อแล้วกันเหมือนเราก็มีกลุ่มเพื่อนที่เขาเหมือนแบบมีทรัพยากรมากกว่าเราแล้วเขาซื้อมาเราก็ไปอยู่กับเขาแล้วเขาก็แบบพาไปขับเล่นอะไรเงี้ยเป็นสังคม Drift Drift King มันมีจริงนะในเหมือนในหนังเลยพอลองซิ่งอย่างเงี้ยพาเวลรู้สึกเป็นไงบ้างอะเอาจริงๆมันเป็น feeling ที่ไม่สามารถบอกกันได้ว่ามันรู้สึกยังไงเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นแบบผีเสื้อในท้อง butterfly แล้วก็เป็นแบบพอ adrenaline มัน rush มันจะทำให้เราแบบเหมือนตัวมันลอยอ่ะจริงๆนะมันจะเหมือนแบบตัวมันเบาไปหมดเลยตอนที่ผมซื้อมอเตอร์ไซค์ไอ้คันนั้นมาผมไป test drive ที่สนามผมตะโกนอยู่ในหมวกตะโกนอยู่คนเดียวในหมวกว่าอันนี้เป็นเซนเซอร์นะ What the did I just buy อ่ะผมซื้ออย่างเงี้ยคือกูซื้ออะไรมาคือแบบมันเร็วและแรงมากแล้วแบบดิฉันซื้อปีศาจมาเหรอเนี่ยมันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยพอได้ลงสนามก็แบบโอ้โหมันเปิดโลกมากจาก0 ถึง 100ภายใน2 วิอย่างเงี้ยมันก็ฟินของเราใช่อย่างนี้แปลว่าอยากเป็นนักแข่งรถปะเนี่ยก็ไม่ได้อยากขนาดนั้นนะไม่ได้อยากเป็นอาชีพขนาดนั้นแต่เป็นแบบไปออกแทร็กกับเพื่อนมากกว่าอย่างตอนเล่นพิทเบฟเราก็เหมือนได้ explore ตรงนี้นิดนึงใช่เล่าให้ฟังหน่อยเหมือนได้สนองนี้แล้วกัน
เป็นซีรีส์ที่สนองนี้ตัวเองมากๆ ตอนที่รู้ว่าแบบจะได้แคสก็ยิ่งแบบไปอ่านแบบว่าเว็บที่เขา ลงนิยาย เป็น ปะคะ read ใช่ มันแบบอ่านได้ประมาณ3 ตอนมั้งแล้วก็ล็อกผมก็แบบโหอยากอ่านต่อแล้วว่ามันสนุกมาก แล้วก็ยิ่งแบบตั้งใจที่จะแคสให้เป็นเว็บให้ได้ ซึ่งเราก็ทำมาได้แล้วก็พอได้ยิ่งได้เล่นมันยิ่งแบบโหมันเป็นงานที่เราทั้งรักแล้วก็คลั่งมากๆก็เลยออกมาดีมากๆ พอได้เล่นเป็นเบฟอะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแข่งรถเพิ่มขึ้นยังไงบ้างพาเวล น่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคแล้วกัน คือเราไม่ได้ไปขับแบบจริงจังขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็จะมีสตันท์แต่มีทีมพี่หนึ่งที่เป็นแบบนักแข่งระดับหนึ่งของไทยเลยที่เป็นแบบนักดริฟต์นักสตันท์ของไทย เขาก็สอนผมก็ไปเรียนแบบส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็เหมือนได้เรียนรู้เทคนิคการแบบคอนโทรลรถให้ดีขึ้นแล้วกัน การเข้าออกที่ดีขึ้นธรรมะทะแมงขึ้น คมขึ้น การล็อกสเตียริงอะไรอย่างเงี้ยในการดริฟต์รถอะไรเงี้ย ก็สนองนี้เราเลย ใช่เป็นเลย อยากรู้ว่าจริงๆแล้วไอ้พวกแบบการขับรถที่มันเร็วมากๆสิ่งสำคัญที่เราต้องมีมันต้องแบบมีสติเยอะเหมือนกันไหม ใช่เหมือนที่ฝรั่งบอกครับ safety first ก็ต้องแบบปลอดภัยแล้วก็ทำในที่เป็นแบบ disclosure แบบเป็นสนามอะไรเงี้ยแบบที่ไม่มีผู้คนแล้วก็เหมือนเราต้องแบบมีสติตลอดเวลาเพราะว่ามันแบบเหมือนเสี้ยววิมันก็ทำให้แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนได้อย่างมอเตอร์ไซค์ของเราก็ต้องมีสติเหมือนกันเนาะ ใช่ มันขับยากไหมเนี่ย เอาจริงผมมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีด้วยผมเคยล้มทั้งในสนามและนอกสนามในสนามเนี่ยไม่เท่าไหร่เราก็ไหลไปกับพื้นแล้วก็ในชุดหมีน่ารักแต่อันเนี้ยไอ้ข้างนอกเนี่ยชุดมันเป็นแบบสเวตเตอร์เขาเรียกกันว่าหมูแผ่นหลังเป็นหมูแผ่นเลยตรงเนี้ยผมยังมีรอยยังทำไม่หายเลยเป็นแบบสกินเปิดเป็นอันเท่าเนี้ยมันประสบการณ์ที่แบบจำทั้งชีวิตเลยขนาดเราแบบว่าเคร์ฟูลเท่าไหนแต่บางทีแบบเสี้ยววินาทีเราแบบหลงลืมอะไรไปนิดนึงสามารถแบบเกิดอุบัติเหตุได้อะไรเงี้ยแล้วคนอื่นที่แบบร่วมทางก็จะไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นก็คือ safety first ใช่ เสมอเนาะเมื่อกี้พาเวลเล่าว่าเคยทำงานร้านอาหารไทยที่นิวซีแลนด์ ใช่ครับ เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงสนุกไหม ก็สนุกนะเหมือนเป็น money income แล้วกันเป็น source of money ที่ผมทำในช่วงนั้นประมาณมต้นๆถึงปลายๆเนี่ยแหละเป็นพาร์ทไทม์เริ่มจากล้างจานก่อนงานแรกแต่เหมือนเราไม่ค่อยเหมาะเราไม่ไวพอเหมือนสังคมของ restaurant เนี่ยเขาจะมีความว่องไวแล้วก็ธรรมะทแมงเพราะว่าทุกอย่างมันไปไวมากเวลา peak time อย่างเงี้ยมันจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะผมก็เลยย้ายมาเป็นอยู่ข้างหน้าเป็น service เพราะว่าเราก็ได้ภาษาอังกฤษด้วยเราก็เลยใช้ส่วนนั้นเป็นแบบ serve customer take order มีทั้ง dine in แล้วก็ take away อะไรเงี้ยครับก็ทำประมาณ5 วันต่ออาทิตย์ก็เหมือนเป็นแบบสิ่งที่ทำให้เราแบบมีอินคัมมาเรื่อยๆในตอนเด็กๆ เหมือนค่าขนม ตอนนั้นก็ได้เยอะอยู่นะเป็นแบบเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งมันก็ประมาณ$15ก็300-400ต่อชั่วโมงก็เยอะมาก พอเราไปนิวซีแลนด์ตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะจริงๆเด็กๆเลยอะ ใช่ประมาณป.5 ป.6 อยากให้เล่าหน่อยว่ามันมีประสบการณ์อะไรที่แบบมันก็เชฟให้เราเป็นเราในวันนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นพวกชีวิตผมที่ผมใช้มาแล้วกันน่าจะเป็นแบบว่าการที่เราอยู่คนเดียวกับเพื่อนไม่ได้อยู่กับแม่คือตอนนั้นไปอยู่กับแม่จริงแต่ว่าแม่ตอนที่ไปแรกๆเราเปิด take away เป็นร้านแบบว่าเอากลับบ้านแล้วมีนั่งกินนิดหน่อยแล้วเหมือนอยู่ต่างจังหวัดแล้วมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เราก็จะย้ายขายร้านแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ตรงโอ๊คแลนด์แล้วก็มาอยู่แม่ก็รับจ้างเป็นเชฟพ่อเลี้ยงผมเนี่ยเขาเป็นเชฟที่สวนอาหารที่ไทยมาก่อนไป30 ปีเลยแล้วเขาก็ไปทำที่นู่นเป็นหัวหน้าเชฟแม่ก็ตามเขาเวลาเขาย้ายร้านเนี่ยเขาก็จะไปกันแต่ผมมาย้ายปล่อยไม่ได้ผมต้องเรียนถ้าย้ายผมก็ต้องไปหาเพื่อนใหม่ ผมก็เลยปักหลักอยู่ที่ Albany Senior High School ผมเรียน Junior High School แล้วก็เรียน Senior High School เหมือนเป็นม.ต้นกับม.ปลายก็จะอยู่ที่นั่นเราก็จะอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อนบ้างเช่าบ้านเป็นรายอาทิตย์ทำงานก็จ่ายเงินแม่ก็จะช่วยในเรื่องของค่าเช่ารายอาทิตย์บางส่วนผมเนี่ยก็จะทำงานแล้วก็หาเงินแบบว่าไม่ใช้กินเป็นค่าบัสค่ารถเมล์ที่ไปค่าแบบ Vodafone ก็จะเป็นพวกซิมการ์ดอะไรเงี้ยเราก็จะจ่ายค่าเน็ตค่าน้ำแปลว่ามันก็ทำให้เราเติบโตได้เร็วขึ้นเนาะใช่เหมือนเราทำตั้งแต่อายุ16แล้ว15-16เพราะว่าเหมือนฝรั่งเขาโตเร็วกันมาก16นี่คือมีใบขับขี่กันหมดแล้วขับรถกันหมดแล้วไฮสคูลก็โตกันมากๆแล้วเพื่อนผมที่นิวซีแลนด์ตอนนี้ก็คือมีลูกกันหมดแล้วใช่เพราะว่า28นี่คือฝรั่งนี่คือ adult เลยอะไม่รู้นะว่าเป็นยังไงที่ไทยแต่หมายถึงว่าผมก็รู้สึกว่าผมได้เติบโตเร็วถ้าผมอยู่เนี่ยว่าจะได้เรียนรู้อะไรน้อยกว่าเพราะว่าผมเนี่ยไปอยู่นู่นก็เหมือนได้ภาษาอังกฤษเราก็จะได้รู้ถึง information ของ
ต่างประเทศด้วยที่แบบเป็น global เพราะว่าภาษาอังกฤษมันก็จะสื่อสารรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามันรับรู้อะไรมากขึ้น มี culture อะไรที่นิวซีแลนด์ที่รู้สึกว่าต่างจากที่นี่ น่าจะเป็นเรื่อง skinship ไหม หรอ ใช่เพราะฝรั่งก็จะชิลๆกว่าเหมือนตอนที่ผมกลับมาที่ไทยเนี่ยผมก็จะแบบ cultural shock นิดนึงว่าสิ่งที่เราทำได้ที่นิวซีแลนด์ทำไม่ได้ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเพื่อนที่นิวซีแลนด์สมมติเรามีเพื่อนเป็นสมมติผู้หญิงกับผู้ชายอย่างเงี้ยเราสมมติเป็นเพื่อนผู้หญิงปกติที่นู่นเขาก็จะไม่คิดอะไรมากก็ Hello how are you kiss แบบเป็นชีกอะไรอย่างเงี้ยก็จะปึ๊บแต่ที่ไทยมันทำไม่ได้แล้วผมเผลอไปทำที่ กับเพื่อนที่มหาลัยแล้วแบบเขาก็งงแต่เพื่อนไม่ได้ว่าอะไรนะผมเรียนอินเตอร์เขาก็ยังพอเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเป็นสิ่งพวกเนี้ยที่ทำเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าติดจากนิวซีแลนด์ เห็นบอกว่าตอนเด็กๆโดนบูลลี่เรื่องชื่อ ใช่ชื่อเล่นเนี่ยผมชื่อภูมิชื่อจริงๆชื่อตอนเด็กๆเลยพอไปอยู่นู่นน่ะเวลาเราสมมติเราใช้คำว่าภูมิเนี่ยเราจะโดนล้อว่าภูในภาษาอังกฤษคือใช่ P O O เนี่ย P W O ก็เลยแบบว่าให้เขาเรียกชื่อจริงนาเรศแต่ฝรั่ง N A R E T ก็จะเป็น Naret มันจะเรียกกันอย่างนี้แล้วก็โตขึ้นมาเป็นภาพเดียวอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือตอนนั้นมันเป็นบูลลี่แบบจริงจังเลยไหมหรือว่ายังไงอะจริงจังเลยก็เหมือนด้วยความที่เราเป็นเอเชียเขาจะมีความแบบล้อเรื่องรูปลักษณ์ตาที่ตีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้ตีมากนะจริงๆแต่ว่าพอเป็นเอเชียเนี่ยเขาก็จะล้อหมดล้อรวมเลยเขาจะพูดแบบชิงช่องช่างพยายามบูลลี่เราแบบพูดแบบไม่เมคเซนส์อ่ะพูดภาษาเอเลี่ยนใส่เราแล้วก็แบบจะบอกว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แบบว่าไม่ฟิตอินแล้วตอนที่ผมไปอยู่ตอนแรกเนี่ยผมไปอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยเป็นเมืองชื่อว่าดากาโวเนี่ยเป็นเมืองที่แบบอยู่เหนือของนิวซีแลนด์อยู่เกาะเหนือแล้วก็อยู่เหนือของเกาะเหนือด้วยเป็นเมืองที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่แกะแล้วก็แม่น้ำที่เหมือนโคนช็อกโกแลตวิ่งผ่านตลอดเวลาที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ผมเหมือนจะเป็นเอเชียไม่กี่คนในจังหวัดนั้นเลยเป็น rare item ตอนนั้นก็คิดว่าเราเป็น rare item ไม่ได้สนใจมากก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ช่วยเราก็ชื่อแฮร์โรเป็นฟิลิปปินส์ที่เกิดที่นู่นคนนี้คือพูดภาษาอังกฤษเป๊ะมากแล้วเขาก็จะสอนเราวัฒนธรรมทุกอย่างแล้วก็จะพาเราออกจากบูลลี่โอ้ยน่ารักใช่เพราะว่าจะมีเด็กฝรั่งจำได้เลยน่าจะแมทธิวมั้งแมทธิว if you're watching I'm gonna go back to New Zealand ตีเลยก็จะแบบผมบอลมาเลยเขาหล่อนะเขาเดินแบบมันเป็น hot of school เดินมาบูลลี่เลยแบบโอ้โหจำได้ขึ้นใจเหมือนในหนังฝรั่งอะแต่ว่าแฮร์โร่ก็คอยช่วยเราแล้วมันยากไหมในการแบบรับมือกับการโดนบูลลี่อะแล้วแต่คนแล้วกันอย่างผมไม่ค่อยอะไรมากตอนนี้ยิ่งฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ยิ่งไม่ค่อยสนใจอ่ะด้วยเราไปไม่ค่อยมี vocab เยอะผมไปเป็นการไปแบบ urgent ไปเพราะแม่ย้ายไปและอยากให้ผมมีอนาคตที่ดีก็เลยไปแบบรีบๆไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งเลยก็รู้ก็ yes กับ no และคลาสนั้นน่ะผมประจำได้เลยวันแรกเขาให้ผมขึ้นไปแนะนำตัวเองหน้าห้องเพื่อนจะต่อแถวกันมาเช็คแฮนด์ไอ้แมทธิวเนี่ยมาก่อนเลย แมทธิวมาก่อนเลยมันก็จะพูดอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วผมก็ yes no yes no yes no เขาถาม what's your name ก็ yes no yes no ทำไม่เป็นพุ่ม my name is พุ่มแค่นั้นจนมันได้ไปเองมันได้ตอนไหนก็ไม่รู้ประมาณไม่ถึงปีอ่ะมันได้ไปเองผมจำได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง phrase ที่ผมจำได้ที่ผมเป็นสนทนากับเพื่อนที่ชื่อ Hero เนี่ยน่าจะเป็นที่นิวซีแลนด์ปิดเทอมตอนนี้เหรอต่างจากประเทศไทยเลยใช่ที่คุยกันตอนนั้นจำได้แต่ผมไม่รู้ว่าผมสื่อสารเป็นไงแต่จำได้ว่าคุยกันรู้เรื่องมันก็เป็นภาพที่ดีเหมือนกันนะที่แบบว่าจริงๆแล้วบางคนอาจจะกลัวภาษาอังกฤษจริงๆคือถ้าไปแบบอยู่จริงๆมันก็จะแบบซึมซับไปเองใช่ไหมใช่พอมันเป็นเด็กอะมันยิ่งแบบง่ายสมองเราแบบรับรู้แบบว่า survival instinct ด้วยนะที่แบบว่าจะต้องอยู่รอดมันก็จะเรียนรู้เร็วขึ้นมาเองเหมือนศักยภาพของมนุษย์มันทำให้เราแบบต้องเอาตัวรอดให้ได้ก็ใช้เวลาประมาณปี2 ปีแต่ถ้าสำเนียงเป๊ะผมว่าน่าจะประมาณ3 ปีนะที่ผมจำได้พาเวลคิดว่าแบบไอ้เรื่อง Asian Hate ตอนนี้ดีขึ้นเยอะไหมหรือว่าก็ยังมีอยู่คิดว่าไงบ้างก็ยังเห็นมีอยู่ทุกวันนะในโซเชียลผมว่ามันก็จะมีขึ้นมาตลอดแหละมันเป็นเรื่องที่น่าจะสต็อปยากแล้วกันเปิดไปอินเทอร์เน็ตก็จะมีคำบูลลี่ตลอดเห็นไม่ใช่แค่ผมนะหมายถึงว่าคนอื่นแล้วก็ไม่ใช่แค่ Asian Hate ด้วยแบบว่าคนผิวสีหรือว่า Caucasian ก็โดนบูลลี่กันเองก็เยอะแยะผมว่ามันเป็นเรื่องของ mindset มากกว่าที่ค
คนที่เขาบูลลี่เขาต้องก้าวข้ามไปเองให้ได้อะ อืม มันเป็นเรื่องของ education ด้วย เอาจริง ก็จริงก็จริง ใช่ แต่ว่าปัญหาบูลลี่นี่ก็บางคนแบบมันก็กระทบจิตใจคนโดนอะอย่างเราอาจจะเข้มแข็งเนาะแต่แบบบางคน ใช่บางคนเขาก็จะเหมือน scar for life เลยแบบว่าเป็นแผลในใจแล้วก็จำไปทั้งชีวิตนะแล้วเขาก็จะไม่กล้าไปเผชิญหน้ากับคนที่เป็น type ที่บูลลี่เขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราควรแบบ love as unity อ่ะมันเป็นแบบทุกประเทศตอนนี้ก็คือแบบโหวัฒนธรรมหลากหลายมากๆแต่แน่นอนแหละยังไงก็ต้องมีมันมีสิ่งนั้นขึ้นมาเรื่อยๆผมเห็นที่อเมริกาก็ยิ่งหนักเลยนะบางคนแบบเป็น Asian hate แต่กลายเป็นแบบ violent เลยไม่ใช่แค่ verbal อ่ะเป็นแบบ assault ก็ควรหยุดได้แล้ว จริงๆ ซึ่งจริงๆเรื่องถ้าไม่ใช่ Asian hate แต่เป็นเรื่องบูลลี่จริงๆก็คือเป็นทั่วโลกอะประเทศไทยนี่คือบูลลี่ก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย บูลลี่จนแบบติดตลกเกินไปอะผมว่า อย่างพอเรามาเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องแบบเหมือนใช้ชีวิตในโซเชียลมีเดียนิดนึงอะเคยเจอคอมเมนต์บูลลี่ไหมในยุคที่เป็นนักแสดงแล้วอะ โอ้ยเยอะแยะก็มีทุกวันอะทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยอะมีหมดอะแต่ละผมก็ไม่ได้อะไรหมายถึงว่าเราก็มองข้ามไปเอาจริงๆผมว่าเรารู้จักตัวเองมากกว่าที่เขารู้จัก เฮ้ยจริง เพราะว่าเหมือนเขาอยากให้เราเป็นสิ่งที่เขาคิดอะแต่เราไม่ได้เป็นอะเราจะไปเฮิร์ตกับสิ่งที่เขาพูดทำไมเรารู้แล้วว่าเราเป็นยังไง มียกตัวอย่างคำที่เขาพูดไหม ก็มีหลายอย่างนะก็มีแบบอยากจะดังมากใช่ไหมอยากจะพยายามอะไรฟิลนี้แล้วก็แบบเกย์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นพูดในเชิงนี้แต่ไม่ได้สนใจ ไม่ต้องสนใจ ใช่ เนาะแปลว่าเราก็เป็นคนที่แข็งแรงข้างในเนาะคิดว่าตัวเองเป็นคนแข็งแรงเรื่องแบบ mindset ข้างในขนาดไหน ผมจะเซนซิทีฟกับสิ่งที่ผมแคร์แล้วกันแต่อะไรที่ผมไม่ได้แคร์ผมก็ไม่ได้สนใจเลยไม่ได้อิโมชัน a ลกับสิ่งพวกนั้นเอาจริงแค่รู้ว่าเราเป็นอะไรหมายถึงว่าเราเป็นใครแล้วเราทำอะไรเราทำดีทำอะไร เราตั้งใจทำอะไรมี mindset ยังไงแค่นั้นก็พอแล้วจะเอาคำมาแบบดี value ตัวเองมันก็ยิ่งแบบใช้ชีวิตไม่ได้เลยอะดังนั้นนะ เมื่อกี้พ่อบอกว่าเราเซนซิทีฟกับเรื่องที่เราแคร์มีอะไรบ้างจริงๆที่ในชีวิตที่เราแคร์ ก็อย่างคนรอบข้างครอบครัวอะไรเงี้ยเพื่อนร่วมงานแล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจทำมากๆอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นสิ่งพวกนั้น ซึ่งก็จะโยงไปที่ไฟมีอย่างที่ 4 ก็คือครอบครัว เล่าให้ฟังหน่อย ครอบครัวผมก็เป็นครอบครัวที่ผ่านอะไรมากันเยอะ เพราะว่าแม่เนี่ยเขาก็เหมือนเลี้ยงผมมาคนเดียวเขาก็ทำงานที่ธรรมศาสตร์ที่โรงพยาบาลเป็นบัญชีก็เลี้ยงผมกับพี่สาวห่างกับผม10 ปีเขาก็เลยจะโตกว่าได้เรียนมัธยมแล้วผมก็ตอนนั้นผมยังอยู่ประถมศึกษาธรรมศาสตร์ยังเรียนอยู่ก็แม่เนี่ยเหมือนอยากไปหาอินคัมที่มั่นคงกว่านี้เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงผม2 คนและพี่สาวก็เหมือนจะเข้ามหาลัยเขาก็เลยตามป้าไปที่นิวซีแลนด์เพราะว่าเหมือนแบบมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากกว่าด้วย exchange rate ค่าเงินแล้วก็การทำงานอะไรอย่างเงี้ยแม่ไปเทสก่อนหลังจากนั้นเราก็ตามไปผมไปเนี่ยผมก็ไปเจอพ่อเลี้ยงคือแม่เนี่ยเหมือนเขาไปมีพาร์ทเนอร์ชื่อว่าพ่อเอกผมเนี่ยครับพ่อเอกเป็นเชฟที่นู่นเป็นคนไทยเนี่ยแหละเหมือนเขาทำงานด้วยกันแล้วเขาคลิกกันก็อยู่ซัพพอร์ตกันพ่อเนี่ยเขาก็มีลูกด้วยแต่ไม่ได้อยู่ที่นิวซีแลนด์นะแต่พอผมไปเนี่ยเขาก็ต้อนรับผมอย่างดีเลยมันเป็นครอบครัวใหม่แล้วก็อยู่ด้วยกันตอนแรกก็มีแบบไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยตอนหลังก็เขาดูแลเทคแคร์เราดีจนแบบส่งเราจบมาไฮสคูลจบดิโพลมาไอทีอย่างเงี้ยแล้วผมเหมือนช่วงนั้นไม่ได้ตั้งใจเรียนด้วยความที่เราแบบมันก็โยงกลับไปเรื่องบูลลี่นะที่แบบพยายามอยากใช้ชีวิตให้มันแบบเป็นครูคิดของที่นู่นเหมือนเป็นเด็กฮอตของโรงเรียนประจำโรงเรียนมันจะมีกลุ่มนั้นผมก็พยายามอยู่ให้บูลลี่เห็นว่าผมไม่ใช่แค่เด็กเอเชียนธรรมดานะไปเรียนเต้นไปเข้าสมาคมเต้นอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบหาสกิลให้ตัวเองลันช์ไทม์เพื่อนไปกินข้าวผมก็นั่งอยู่ YouTube คอมฟรีของมหาลัยไม่ใช่ของไฮสคูลไปนั่งเปิด YouTube ดูคลิปของ Brian Puspos เป็นนักเต้นในช่วงนั้นอะไรเงี้ยก็สอนตัวเองอะไรเงี้ยขอครูชื่อว่า Nicky Jenkins เป็นครูสอนเต้นที่ผมขอเขาไปแบบใช้ห้องในช่วงลันช์ไทม์แบบฟรีๆเขาก็เปิดให้ผมใช้พอเห็นว่าผมอยากเต้นอะไรก็ไปสอนตัวเองจนแบบมาอยู่ในกลุ่มสมาคมเต้นมันก็จะเป็นแบบเด็กเท่ๆคูลๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามีช่วงหนึ่งเหลิงในการเที่ยวกับเพื่อนเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบเกรดไม่ถึง attendance การเข้าเรียนไม่ถึงในช่วงของดิโพลมาที่เป็นแบบหลัง
หลังไฮสคูลเรียน IT Computer Science เรียนไปได้ 2 ปี attendance ไม่พอครูก็เรียกมาคุยจนแบบไม่ทันแล้ว Immigration บอกว่าฉันจะส่งคุณกลับ เพราะว่าเราแบบไปในนาม student visa ไงแต่เป็น student ที่ไม่เข้าเรียนมันก็เลยให้ต่อวีซ่าไม่ได้มันทำให้เขาเสียใจก็เลยกลับมาไทยก็เหมือนแบบเคว้งเลยไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็กลับมาด้วยช่วงหนึ่งมาเบรกทุกอย่างแล้วเราก็ได้เข้าไปที่มอรังสิตไปเจออาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์เต้นเขาเหมือนเห็นอะไรตัวผมก็รู้ว่าเขาก็เหมือนให้ทุน50ผมก็เหมือนดีใจมากๆเหมือนแบบมองกับแม่ว่าแบบจะตั้งใจทำให้มันดีเพราะว่าเราเหมือนเราอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เรียนก็เลยเรียนจบมาปี4ก็ได้เกรด 3.56 จำไม่ได้ถือว่าจบดีอยู่ จากเด็กที่แบบ เกือบหลับ จบ แต่กลับ สอ มาง ได้ เกรด2ตอนนี้แม่ก็แฮปปี้ดีพอพิทเบฟก็ทำให้แม่แบบเกษียณได้กลับมาอยู่ไม่ต้องไปทำงานร้านอาหารไทยที่ยุโรปพ่อเลี้ยงก็อยู่ที่ยุโรปเพราะว่าเขาเหมือนอยากทำเขาทำมา30 กว่าปีแล้วครับเหมือนเป็นคนที่แบบอยากทำงานตลอดเวลาก็กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่เขา ประสบการณ์ที่เราพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะเป็นครูคิดอ่ะมันให้บทเรียนอะไรเราเรื่องเนี้ย เอาจริงๆมันก็เหมือนทำให้เราแบบคิดถึงหลายๆอย่างในชีวิตนะว่าแบบถ้าเราไม่ตั้งใจทำอะไรที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยหรือว่าโอกาสที่เราได้รับตอนนี้มันอาจจะทำให้เราชีวิตเปลี่ยนไปเลย หรือไม่ก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นอีกใช่มันเลยให้ผมแบบคำนึงถึงคำว่าแบบโอกาสมันสำคัญมากๆแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้รับโอกาสเราควรทำให้มันดีที่สุดตั้งแต่ปิดเบฟแล้วผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดจนมาถึงสิงสารตายเนี่ยเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในนั้นตอนนั้นใช่ พอวันนี้คุณแม่เกษียณแล้วอะอยากให้พาเวลเล่าให้ฟังถึงความเก่งของคุณแม่หน่อยเพราะคุณแม่แบบเลี้ยงพาเวลมาคนเดียวเลยอะ เขาก็เหมือนแม่เลี้ยงเดี่ยวนะตอนนั้นก็พยายามส่งผมให้ได้เรียนอะไรที่ดีที่สุดพยายามซื้อของให้ลูกตอนนั้นน่าจะเป็นเพย์บอยที่ไม่ใช่รุ่นเนี้ยแต่เป็นรุ่นเปิดที่มีโปเกมอนข้างในจำได้ว่ามันแพงมากช่วงนั้นไปอยู่บิ๊กซีงอแงกับแม่ประมาณแบบนานมากเขาก็ซื้อให้มีช่วงหนึ่งผมไปแบบตอนประถมติดเกมไปเรียนไปเล่นร้านเกมอะไรเงี้ยติดแม่ก็ไม่ไหวละที่จริงผมเรียนเสร็จเนี่ยผมต้องนั่งรถรางเพราะผมเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ต้องนั่งรถรางไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ประมาณ10 ทีไม่นั่งเล่นเกมแม่มาที่ร้านเกมเลยลากไปที่ร้านจอดรถมีไม้อยู่5 อันเลือกเลยเอาไซส์ไหนจำได้เลยอันนั้นอ่ะเขาสอนให้เราแบบเข้มแข็งแหละแล้วก็รู้ว่าต้องทำอะไรพอพาเวลกลับมาคิดได้ถึงว่าถ้ามีโอกาสอะไรก็คว้าไว้เลยอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนมุมมองเราไปตลอดยังไงวะก็เหมือนทำให้เราตั้งใจขึ้นนะตั้งใจแล้วก็ใส่เต็มกับทุกโปรเจกต์ทั้งการแสดงหรือว่า business ของตัวเองอะไรเงี้ยก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เลยจะให้เล่าถึงสิงสาราตายว่าใส่เต็มขนาดไหนสารวัตรสิงหาก็ใส่เต็มนะก็เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดตอนนั้นเนี่ยมันมีเหมือนมีเป็นช่วงหนึ่งที่เราต้องไปแฟนมีตติ้งของพิทเบฟ2มันก็ยิ่งมาชนกับสเกจ u l e ที่แบบว่ายุ่งอยู่แล้วก็ยิ่งยุ่งเข้าไปอีกทำให้เราไม่มีเวลาพักเลยตอนนั้นเดือนออกัสมีวันพักแค่วันเดียวถ่ายทำแล้วก็บินถ่ายทำแล้วก็บินถ่ายทำแล้วก็บินบทอ่านตอนไหนแล้วอ่านตอนไหนบนเครื่องบินบ้าง1 วันก่อนในนั้นบ้างมันก็จะมีบางซีนที่ได้ทำกันบ้านเยอะกับบางซีนที่ได้ทำกันบ้านน้อยซึ่งต้องใช้ natural instinct มาช่วยอันนี้สารภาพตรงๆเลยบางอันก็ถ้ากลับไปได้ก็อยากแก้แต่เราทำออกมาได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่ทำได้ถ้าถามว่าถ้ามันมีเวลามากกว่านี้ได้แพลนมากกว่านี้มันคงอาจจะดีกว่านี้หรือไปอีกเวนึงได้เจออะไรมากขึ้นได้ explore อะไรมากขึ้นในระหว่างทำซีนหรือใช้เวลาน้อยลงในการถ่ายทำไม่ต้องเทคมากอะไรอย่างเงี้ยเล่าความน่าสนใจของบทนี้ให้ฟังหน่อยก็น่าจะเป็นบทบาทที่แตกต่างจากเรื่องอื่นแล้วกันเรื่องแรกที่ผมได้รับเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มวิศวะเป็นวัยรุ่นนะก็จะเล่นง่ายๆเราก็จะเล่นเป็นตัวเราเลยขี่บิ๊กไบค์ด้วยเรื่องที่2ก็จะเป็น Coffee Melody เป็นหนุ่มบาริสต้าจะยากหน่อยเพราะเราไม่รู้เรื่องนั้นเลยจะเป็นหนุ่มซอฟต์ๆก็งงเหมือนกันที่เขาเอาหนุ่มหน้าเหวี่ยงไปเล่นเป็นหนุ่มซอฟต์ๆแต่เราก็ผ่านมาได้ที่3ก็เป็นไวบ้าคว้าฝันอันนี้เป็นแบดบอยเลยเด็กเร็วเด็กเลี้ยหู้เลยอันนี้คือแบบตัวแรงตัวจี๊ดตัวแบบทำทุกอย่างที่ไม่ดีในโรงเรียนเพราะมันพิทเบฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆแล้วเราก็รักแล้วเหมือนเป็นคาแรคเตอร์ที่มีความอินเตอร์มันก็เลยเล่นง่ายด้วยความเฟียสด้วยความอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่แฟนคลับชอบมากคือตอนนั้นยิ้มแบบมุมปากเพยปากมันเป็นเหมือนคาแรคเตอร์ของเราอะไรที่เราแบบใส่เข้าไปในตัวแบบอะไรอย่างเงี้ย
ไหนยิ้มให้กล้อง ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วตอนนี้เป็นสิงหาแล้วตอนนี้เป็นสิงหาแล้วยากแล้ว โอเคโอเคโอเค แต่พอมาพิทเว็บ2ก็คล้ายๆกัน แต่จะมีเรื่องการแสดงที่ยากขึ้นที่แตกต่างขึ้นหลายมิติขึ้นพอมาสิงสาราตายเนี่ยมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะตัวละครเนี้มันเป็นตัวละครที่แตกต่างกับเรามากๆแต่เราก็ใช้มุมนิ่งๆมุม introvert ของเรามาใช้กับตัวละครนี้ได้ผมว่ามันยากด้วยที่มันเป็น profession มันเป็นอาชีพตำรวจแล้วก็ด้วยรูปลักษณ์ที่สุขุมขึ้นเรื่องเหวี่ยงเนี่ยเราก็ยังใส่ไปนิดๆความปักแจ๋วความปักแซบเราก็ใส่ไปในมุมของเราที่เป็นตัวเราผมว่ามันยากที่เราต้องมี information มากพอของการเป็นตำรวจแล้วเราจะ deliver แบบว่าแต่ละ line ออกไปยังไงให้มันแบบดู real ที่สุดแล้วก็ดูแบบพูดแล้วมันไม่เบียวอ่ะ โอเค มันไม่โป๊ะว่าแบบแค่พูดได้หรอกสิ่งที่ผมกลัวมากในตอนนั้นคือไม่อยากเป็นพาเวลที่ใส่ชุดตำรวจ อยากเป็นพาเวลที่เป็นตำรวจเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบคิดว่ามันไม่เหมือนตำรวจเลยแต่ต้องมาเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยแต่จากฟีดแบ็ก EP แรกก็แฮปปี้มากๆที่เราแบบผ่านมาได้แล้วก็ทำให้มันออกมาดีขนาดนี้เท่าที่จะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรามีการเทรนการเป็นตำรวจ ก็จะมีเป็นเวิร์กช็อปที่สืบนครบาลก็จะไปเวิร์กช็อปกับพี่ๆสารวัตรแล้วก็ผู้กองไปดูการทำงานของเขาไปดูที่ทำงานของเขาเขาจะมีมุมที่มันทำให้เราเห็นอะไรที่มันแตกต่างขึ้นคือตอนแรกเราคิดนะว่าตำรวจเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ถ้ามองจากในหนังนะก็จะเป็นแบบจะต้องเข้มตลอดเวลาจะต้องนู่นนี่นั่นตลอดเวลาต้องเป๊ะมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตำรวจก็มีหลายรูปแบบเขาก็เป็นมนุษย์เวลา off duty เป็นคนปกติไปเที่ยวไปอะไรก็มีความชิลมีอะไรได้อยู่ในที่ทำงานก็มีความชิลเราไปเห็นที่ออฟฟิศของเขาจะมีความชิลความเป็นพี่น้องความมึงกูมีหมดเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์อะถ้าวันหนึ่งที่เดินเข้ามาแล้วผมเรียกว่าสารวัตรครับขอคุยด้วยหน่อยอันนี้แปลกแต่ถ้าอะสมมติพี่พาเวลผมคุยด้วยหน่อยมีเรื่องอันนี้ปกติแต่ถ้าพูดยศเมื่อไหร่เนี่ยมันเหมือนเป็นดู distant มากอะเขาก็บอกสิ่งพวกนี้คนที่ยศน้อยกว่าอย่างในเรื่องก็จะมีจ่าเข้มเราก็จะเรียกพี่เข้มเราไม่เรียกจ่าเข้มซึ่งในบทมันจะมีจ่าเข้มเราก็พยายามเปลี่ยนคนในที่ทำงานอ่ะผมยังไม่เรียก CEO สายทิพย์โมติกุลเลย ผมยังเรียกพี่ชอดเลยถูกปะล่ะแล้วก็มันไม่ต้องเต็มยศ แล้วจริงๆกลัวผีไหมพอเล่นหนังผี ไม่ได้กลัวนะด้วยวัฒนธรรมด้วยไหมที่เราอยู่นิวซีแลนด์มันก็จะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่จะมีแต่ผีกระเทียมผีที่แบบเราปากระเทียมเราจะไม่มีพ่อครูที่มาเสกคาถาแล้วก็ทำให้ผีหายเราจะมีแค่นั่นแหละมันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องราวที่ทำให้เรากลัวหรือปลูกฝังเรามาแต่จะมีแค่ตอนเรากลับมาที่เราแบบซึมซับวัฒนธรรมมากขึ้นเรียนรู้ถึงเรื่องสิ่งลี้ลับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบคิดว่ามันมีสรุปมันอะไรยังไงอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหกลัวจนแบบนอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบแซวๆแฟนคลับฉันอ่านแล้วกลัวจังอะไรอย่างเงี้ยก็แกล้งเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นซีรีส์ที่ทำมาจากนิยายใช่ปะแล้วเราต้องกลับไปอ่านนิยายเนาะใช่แน่นอนก็ต้องมีไปศึกษานิยาย ซึ่งบางอย่างเราเอามาใช้ได้เยอะด้วยนะได้ดีด้วยอย่างแบบสารวัตรมันขี้ร้อนในนิยายมันก็จะเป็นสิ่งพวกนี้ที่เรามาเติมเต็มเราก็จะในซีนผมบอกพี่วิเตอร์ถอดแจ็คเก็ตเถอะสารวัตรมันขี้ร้อนมันไม่นั่งใส่หรอกผมว่าใส่ป้ายตำรวจอันเดียวก็จบละเราเป็นสายสืบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุยพี่เตอร์ก็ซื้อก็จบก็เป็นดีเทลเล็กๆที่ทำให้มันดูจริงขึ้นใช่แล้วในเรื่องเนี่ยเราต้องเข้าไปช่วยน้องทูบยังไงบ้างอะเล่าความน่าสนใจให้ฟังหน่อยตอนแรกที่เราไปเจอน้องทูบเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นคนร้ายเลยแล้วกันต้องหาแล้วก็จับเขามาแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องผีสางอะไรเงี้ยเป็นผีถ้ำเราซึ่งเราเป็นคนที่วิทยาศาสตร์มากๆเป็นตำรวจก็ไม่เชื่อก็จนเอาไปเทส DNA รอยเลือดก็ไม่มีอะไรก็ทำให้เราคิดว่าสรุปมันอะไรยังไงแล้วก็จะมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆคอยเติมขึ้นมาเรื่อยๆที่ทำให้เราเชื่อเราก็ต้องมานั่งติ๊กในบทว่าเวลาเราถ่ายเราถึงไหนแล้วอย่างตอน EP 1 ที่สามารถสปอยได้คือที่เราเห็นไปตอนท้ายที่เขาบอกว่ามีตำรวจคนหนึ่งบอกว่าในห้องนั้นมีคนผูกคอตายจริงๆนะครับมันก็ทำให้เราย้อนกลับไปคิดมันก็จริงนี่วะแล้วเด็กคนนั้นเห็นได้ยังไงรู้ได้ยังไงมันจะเป็นพวกเนี้ยที่ค่อยๆเติมให้สารวัตรจากคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เลยมาเชื่อแล้วมันก็โยงกลับไปถึงเรื่องที่น้องสาวเคยพูดอันนี้สารวัตรน้ำตาแตกเลยเพราะว่าถ้าเขาเชื่อตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็น่าจะทำให้น้องสาวเขาไม่ตายได้จะเป็นดีเทลพวกนี้แหละที่ยากสำหรับเรื่องนี้เพราะเราถ่ายกันสลับโลมันไม่ได้เรียงกันมัน EP 1 EP 2อยู่แล้วตอนนี้กูถึงไหนแล้ววะตอนนี้กูยังไงแล้ววะตอนนี้น้ำเสียงไหนกับทูบ EP 1ทำไมยังไงค
คุณคือผู้ต้องสงสัยนะแล้วทำไมอ่ะมันจะมีความเวียงๆนิดๆมันจะต่างกัน แต่พอมันเดี๋ยวค่อยดูมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เหมือนเราก็ค่อยๆเชื่อขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมีเรื่องความเชื่อสิ่งลี้ลับกับความเชื่อที่เชื่อในตัวเขาสารวัตรที่เป็นคนที่ไม่ดูแลบ้านเขามาทำอะไรให้หรือเปล่า แล้วทำไมเขาทำให้แล้วเรารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเข้าคู่กับพี่ภูสนุกไหมเรื่องนี้ สนุกเลยเหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเลย แล้วก็เป็นกองถ่ายที่แข่งกับเวลามากขึ้นเหมือนเราก็ต้องพยายาม challenge กันให้แบบแอคทีฟให้ได้เฮ้ยไปเร็วครู ผมก็บอกตัวเองไปต้องไปให้ได้เราต้องอันนี้ให้ได้อะไรเงี้ยคอยคืบกันด้วยความที่เราแบบนอนน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบซอมบี้กันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยก็ช่วยกันเยอะมากๆทั้งน้องผูแล้วก็พี่ปีเตอร์เนี่ยที่เราแบบช่วยกันประคองกันมาได้ จริงๆพอมันเป็นซีรีส์ผีอะแต่ว่ามันก็สอดแทรกประเด็นสังคมไปบ้าง คิดว่ามันมีตรงนี้ไหม อ๋อมี มันก็จะมีเรื่องของcorruption การทะเลาะเบาะแว้งก็มี ใช่ต้องไปรอดูว่าเป็นไง แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องความเชื่อคอยเติมเต็มแล้วเราก็จะมีแบบเป็น documentary เป็น side story ที่คอยแบบปล่อยแต่ละ EP ที่ทำให้คนแบบรู้ว่าไอ้ที่ศัพท์ที่เราพูดไปในตอนเนี้ยมันคืออะไร มีคนที่เป็น specialist ที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นพูดผีปีศาจก็มาให้สัมภาษณ์กับในแต่ละ EP คิดว่าคนผู้ชมจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างในมุมของพาเวล อย่างแรกคือความสนุกที่ทำให้ทุกคนตั้งตารอแล้วกัน ตั้งตารอว่าตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นไอ้เด็กคนที่มันเป็นผู้ต้องหาตอนแรกมันจะช่วยอะไรสารวัตรได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของโรแมนซ์เรื่องของความผูกพันของคนสองคนที่เปลี่ยนไปจาก EP แรกเป็น EP สุดท้ายที่ทำให้สองคนที่รู้สึกว่างเปล่ามาเจอกันแล้วเขาเติมเต็มอะไรให้กัน รอดูกันไปเรื่ ใช่ อยๆโอเค สนุกแน่สนุกแน่ ไฟมีอย่างสุดท้ายของพาเวลค่ะ Half Savage ก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตผมแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเหมือนเข้ามาในวงการ แล้วก็ช่วง Two Moons 2 เดือนเกี้ยวเดือน 2 เราก็เหมือนอยากทำอะไรเป็นธุรกิจของเรา เล็กๆอันนึง ก็ไปเดินตลาดรังสิตกับแม่ 2 คนไม่รู้อะไรเลย เนื้อผ้าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง อยากทำแบรนด์พี่รับสกรีนโลโก้เท่าไหร่ครับพี่อันนี้ผ้าต้องตัดหรือเปล่าหรือต้องมีเสื้อสมบูรณ์แบบหรือเปล่า ไปนั่งถามเขาทีละร้าน จนทำมาล็อตแรกน่าจะสีดำสกรีนแดงมีรูปหน้าเราด้วย เราก็เหมือนตอนทำเป็นแฟนเมอร์ชันดิสโหตอนนั้นก็ไม่ดีไซน์เองทุกอย่างมันผมจะเป็นคนชอบหาความรู้ให้ตัวเอง ชอบลองอะไรด้วยตัวเองบางทีอาจจะไม่ได้ออกมาดีหรอกแต่ว่าเราก็อยากทำให้มันด้วยตัวเองอ่ะเพราะมันเหมือนได้ express ตัวเราก็ไปเรียนรู้ Photoshop เรียนรู้ตัดต่อ DaVinci ไปโอ้เยอะแยะไปหมดเรียนรู้เรื่องเนื้อผ้าก็ลงทุนตอนนั้นขายตัวละ600 กว่าบาทมั้งอ้าวแล้วถ้าอยากส่งเมืองนอกทำยังไงวะเนี่ยต้องมีเว็บอ้าวแล้วเว็บทำยังไงก็ต้องไปนั่งดู YouTube อีกอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ต้องเรียนโคดดิ้งหรือเปล่าเนี่ยก็เลยไปนั่งศึกษา WordPress วิธีแบบมันจะมีแบบพวกแบบวิธีเขียนหลังบ้านโค้ดขึ้นมาทำเว็บอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเป็นเว็บแบบโหไม่ค่อยสีเขียวเท่าไหร่ก็ต้องมาซื้อ SSL โอ้โหอะไรเยอะมากอ่ะเยอะมากต้องไปเรียนรู้ใหม่เยอะมากตอนนั้นแอบคิดเลยนะกูน่าจะเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ให้จบๆน่าจะได้ใช้เลยตอนนั้นไปนั่งเรียนรู้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเจอโควิดทำยังไงส่งของออกไม่ได้นั่งทำตารางถ้าใส่สินค้าน้ำหนักเท่านี้ค่าขนส่งของประเทศนี้เท่าไหร่ต้องมานั่งทำสูตรคูณเองนะในหลังบ้านจนแบบหาเป็น Service Provider ของเว็บไซต์ที่สามารถทำให้เราทำอะไรง่ายขึ้นเขาจะมีอะไร provide เป็น plugin อะไรง่ายๆเว็บมันก็จะดูดีขึ้นสะอาดขึ้น secure ขึ้นมี payment gateway เมื่อก่อนรับแค่เป็น cash on delivery หรือเป็น cash on แบบ payment คุณส่งออเดอร์มาแล้วก็จ่ายแล้วก็โอนสลิปแปะเข้ามาเป็นรูปแล้วก็ต้องมานั่งเช็คทีละอันมานั่งเขียนโอ้โหยากมากต้องเปิดบริษัทอีกอ้าวเพิ่มอีกมาอีกอย่างหนึ่งแล้วธุรกิจทำยังไงเปิดบริษัททำยังไงต้องมีทุนอีกเปิดบริษัท1 ล้านบาทโอ้โหจะบ้าตอนนั้นอะคือทำกับแม่กับพี่สาวผ่านกันมาได้แพ็คกิ้งกันโอ้โหมีช่วงหนึ่งแบบดีใจมากตอนซีรีส์ออนแล้วมันแบบตอนเดือนเกี่ยวเดือนนะซื้อเครื่องปริ้นท์มาใหม่ที่เป็นแบบเลเซอร์ดึงจากหน้าคอมในบ้านออกไปถึงหน้าประตูบ้านแฮปปี้มากถ่าย
ออเดอร์ก็ทำให้ซื้อมอไซค์โรเซ่มาได้จนถึงทุกวันนี้ผมก็หยุดขายไปแล้วตั้งแต่เดือนคอลเลคชันสุดท้ายคือ Valentine เพราะว่าผมมีความคิดว่าผมอยากทำใหม่ ไม่อยากทำเป็นแฟน merchandise แล้วอยากทำเป็น clothing brand ที่เป็นตัวตนเราที่ portray เราแล้วเราอยากใส่มากๆถ้าเราอยากใส่เราอยาก present ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีคนเห็นผมเลยตอนนี้ปิดไปตั้งแต่เดือน2แต่ที่มันยังสต็อกไว้ก็ขายๆแต่ไม่ได้โปรโมทเลยนะก็ไปนั่งคิดเรียนรู้ใหม่เลยไปนั่งซื้อคอร์สเกี่ยวกับ garment เป็นแบบพวกเสื้อผ้าแต่ละ fabric เป็นยังไง denim อะไรเงี้ยผมยังคิดว่าอยากไปเรียน fashion school เลยมันทำให้เราเข้าไปดีถึงขนาดนั้นไป source โรงงานที่ต่างประเทศก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมี collection ออกมาถ้ามาครั้งนี้คือจะมายาวแล้วไม่มีพอสบอกเลยก็คือจะเปลี่ยนชื่อแบรนด์ไปเลยไม่ได้เปลี่ยนครับเขาเรียกว่าพยายาม portray ตัวตนให้ชัดแล้วก็จะ rebrand ให้เป็น medium tier high tier streetwear แล้วกันที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ดีมีดีไซน์ที่ดีมีอะไรใหม่ๆที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยรอติดตามเลยอะได้เลยภายในปีนี้ปะภายในปีนี้ครับภายในปีนี้น่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ก็คือทำไปแล้วด้วยจริงๆก็ทำตั้งแต่เดือน2นั่นแหละนี่ก็จะหมดปีแล้วเนี่ยกักไว้นานมากแล้วก็รอทุกอย่างมันเสร็จแต่เหตุผลที่เราไปต่อกับแบรนด์เสื้อผ้าแปลว่าเราก็ชอบแฟชั่นถูกไหมใช่แล้วก็อยากทำอะไรที่แบบเหมือนเป็นอาร์ตบนตัวเราสมมติถ้าเรามีเสื้อผ้าใช่ไหมเราก็สามารถใส่ไปให้แฟนคลับเห็นได้ให้คนเห็นได้ซึ่งทำมาจากเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวก็อยากมีบิสเนสที่มั่นคงเพื่อจะสปอร์ตตัวเองในอนาคตได้เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดในนาที่เราอยู่ตอนนี้ในวงการบันเทิงแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ต้องหาอะไรที่มันสามารถอยู่มั่นคงไปตลอดชีวิตหรือไม่ตลอดชีวิตแต่ว่าให้ยาวที่สุดแล้วกันนี่พ่อบอกว่ามองเสื้อผ้าเป็นอาร์ตใช่เหมือนเราได้ portrait ความเป็นตัวเองแล้วกันคือ collection หรือว่า rebranding ครั้งนี้ผมไม่ได้ทำอะไรที่แบบหวานแหววแล้วอาจจะไม่ได้เสิร์ฟแฟนๆแม่ๆที่แบบใส่ง่ายหน่อยอันนี้อาจจะเป็นแบบสไตล์ผมเลยมันก็จะอาจจะต้องแต่งตัวขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ดีฟๆหน่อยเหมือนเป็นอาร์ตอีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากให้เขาเห็นแล้วกันการโพสเทรตในการทำโฟโต้ชูตวิดีโอโฟโตกราฟีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำให้มันแบบดูอลังการต้องไปเรียนรู้ถึงเรื่อง 3D animation ผมก็ทำเดี๋ยวรอดูเลยรอเลยมี 3D มีอะไรเยอะไปหมดโอเคใกล้จะจบปีแล้วเนี่ยมีตั้ง New Year's Resolutions ไหมก็มีนะก็มีอะไรปีหน้าอยากทำอะไรบ้างปีหน้าคง run brand ให้ continuously แล้วก็ให้มัน growth stably ให้มากที่สุดแล้วก็ consistent is the key เราต้อง strive as a brand ต้องคิด as a brand มี identity ที่ชัดเป็นไปได้ก็เปิด store เปิด store ก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ครับหรือเป็นคาเฟ่ที่เป็นสโตร์ข้างในสีดำทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนอกจากแบรนด์มีอย่างอื่นไหมที่เป็น New Year บ้านสักหลังตอนนี้ก็คิดก็ดูอยู่ก็ดูตอนนี้ก็เช่าอยู่เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กอเมริกาฟิวเช่าไปก่อนโอเคก็กำลังไม่ได้รีบแต่ถ้าเป็นไปได้ก็มีไว้สักอันก็คงดีมีรถมีบ้านมีงานก็จบละชีวิตโอเคเนาะพาวเวลเคยบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวที่จะผิดพลาดคิดว่าสิ่งนี้ยังยึดมั่นอยู่ไหมใช่ก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำให้เป็นเสน่ห์ของเราได้ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันสอนให้ผมรู้ว่าแบบการที่เราทำอะไร freely explore แบบไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะผิดหรือจะถูกแต่อยู่ในขอบเขตอยู่ใน ethical ที่ดีอยู่ในกฎหมายที่ดี law ที่ดีทุกอย่างที่ดีเราแค่ทำไปเลยเพราะมันจะเกิด magic moment ที่เราไม่สามารถฟิกถ้าเราทำแบบฟิกมันจะไม่เกิดหรอกทั้งในชีวิตและการแสดงแปลว่าชอบไม่ชอบถนัดไม่ถนัดก็ลองทำไปก่อนไม่ได้เคยคิดจากเป็นนักแสดงด้วยที่การ devalue ตัวเองตอนสมัยก่อนก็ devalue ตัวเองด้วยรูปลักษณ์ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นได้อะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างก็เลยไม่ได้คิดเลยคิดอยากทำงานออฟฟิศด้วยซ้ำอยากทำงานแบบ remotely แบบเหมือนเพื่อนผมจะมีเพื่อนฝรั่งเยอะเทรดเดอร์เขาก็จะอยู่มาลาบูอยู่กันบาหลีอยู่กันเขาทำงานกันแบบ off scale แบบก็อยากทำแบบพวกนั้นบ้างในอนาคตถ้ามีโอกาสแต่ตอนนี้เรามีแฟนคลับที่เราต้องเทคแคร์เขาเพราะว่าเหมือนเราเข้ามาในวงการนี้เราก็มีคนที่มาชื่นชมเรา
เขาก็อยากเห็นผลงานเรา เราก็จะไม่ทิ้งเขาเราก็จะอยู่ตรงนี้ต่อไป จนแก่จนอ่อม แต่ผมก็จะทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยที่ผมอยากทำ มีอะไรอยากฝากถึงแฟนคลับไหมอะพวกกับกล้อง ก็อยากฝากถึงแฟนคลับทุกคนแล้วกันที่ซัพพอร์ตกันมาถึงวันนี้นะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาในวงการบันเทิง ตั้งแต่เนี่ยพยายามจะไม่ emotional มากตั้งแต่เดือนเกี้ยวเดือนนะครับ ตอนนั้นผมก็ไปแคสแบบที่สยามโอเพ่นเลยตอนนั้นเจอพี่มิวด้วยเขาแบบมีแฟนคลับเยอะมากอยากเป็นแบบเขาก็ตั้งใจมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าตั้งหน้าตั้งตารอต่อไปในผลงานที่ผมจะทำในอนาคตไม่ว่าจะเป็นทั้งในวงการบันเทิงหรือว่านอกวงการถ้าคุณแบบว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยเล่นกันได้มาทิ้งข้อความกันได้บางทีผมก็แบบเห็นนะที่เขาพิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยเกือบหมดแหละที่มาแบบว่าให้กำลังใจหรือว่ามาบอกอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามให้ความรักเขากลับไปในอีกด้านหนึ่งแล้วกันอีกมุมหนึ่งครับก็หวังว่าปีหน้าสิงสาราตายมันสามารถทำให้ผมแบบมีงานอื่นที่เป็นอะไรใหม่ๆหนังสักตัวก็จะดีนะหนังสักตัวก็จะดียังไงก็ไม่เหงานะครับยังไงไม่เหงาแน่ๆดอมเบบี้แคทแล้วก็เบบี้ฮูเปอร์ของผมนะครับปรบมือให้ตัวเองก่อนเลยฝากผลงานค่ะพาเวลจบแหละก็ยังไงก็ฝากสิงสาราตายด้วยนะครับตอนนี้กำลังออนแอร์ไปเลยนะครับบอกเลยว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นนะครับใครที่อยากดูนะครับไปดูได้ที่ช่องวัน 31นะครับทุกวันศุกร์ 4:30 นะครับหรือใครที่แบบว่าอยู่กับแฟนกำลังเดทไนท์กำลังทำกับข้าวรีดผ้าป้อนข้าวลูกหรือว่ากำลังตีลูกอยู่ตอนนี้ก็หยุดก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะจ๊ะแบบเวอร์ชันอันคัดคุณจะได้ดูมากกว่าในช่องอีกนะจ๊ะเป็นแบบว่าฟินๆหรือน่ากลัวกว่าเดิมนะจ๊ะขอบคุณครับฝากพาเวลด้วยนะคะแล้วก็ฝากฝ่ายมีด้วยนะคะ EP หน้าจะเป็นใครก็รอติดตามด้วยจ้าฝากด้วยครับสำหรับคนที่จะมา EP หน้านะครับผมอยากรู้จักคุณบอกไปก่อนใครไม่รู้ใครก็ไม่รู้บอกไปก่อนโอเคบ๊ายบายค่ะ